เดี๋ยววันนี้แล้วก็อยู่ที่มาเดน่าโฮเทลนะนี่กำลังขี่จักรยานแต่วันนี้จะพาเล่นทะเลแถบระยองนะครับก็ไปดูว่าทะเลระยองสวยแค่ไหนนะนี่เดี๋ยวเรามาเข้าที่พักกันก่อนนะครับที่มาเดน่าโฮเทลตรงระยองตัวเมืองระยองนะก็ห้องใหญ่นะ70กว่าตารางเมตรใครสนใจก็มาจองมานอนได้นะครับก็มีที่จอดรถแบบนี้เลยนะในร่มนะนี่สุดยอดนะมีหลายจุดด้วยนะครับมีที่จอดรถหลายจุดก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเล่นทะเลสวยๆนะครับกับมาเดน่าโฮเทลสวยๆห้องเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูห้องก่อนปีเอ้ยไปแล้วโอ้ได้ปั่นจักรยานนะครับนี่ไม่มีคนนะนี่มีที่ให้เล่นขาไถกว้างมากเหมือนกับแม่ก็ไปดูท่าน้ำกับพ่อไหมขี่ไปดูท่าน้ำสินี่ไปเราพาไปซิ่งบนน้ำตามมาเลยเอ้ยไปดูท่าน้ำกันนี่อยู่กับพ่อนี่ครับท่าน้ำนี่ครับยังไม่ได้กวาดนะสูงเดี๋ยวตกน้ำโอ้ลดลงมาด้วยเหรอลดไม่ต้องลงนี่เพราะให้มาดูท่าน้ำเฉยๆนี่เป็นอย่างนี้เลยครับติดท่าน้ำอะไรก็ไม่รู้นี่ใช่นี่เขาให้ดูโรงแรมนี่ครับท่านอย่างนี้นี่ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับเป็นวงเวียนเข้ามาจากถนนรองนะถนนใหญ่ด้านขวาครับเข้ามาปุ๊บก็จอดรถข้างในได้เลยโอเคดูห้องพักกันไปมีหมูชมวงมีอะไรอีกเบียร์สัมมนาเต็มรูปแบบนี่ไปแล้วนี่ห้อง514นี่ดูห้องไหนติก็ดูห้องหน่อย70ตารางเมตรจริงหรือเปล่าสวยงามเตียง6 ฟุตนี่เตียง6 ฟุตนะนี่วิวแม่น้ำฮัดสันดูดิตัวล็อกกันอ๋อมีกันนกด้วยโอ้สุดยอดเลยจะขายกันนกโอเคที่ท่าน้ำอยู่ด้วยนะฮะนี่ร้านจอดรถอยู่นี่ขึ้นมาปุ๊บเจอวิวแม่น้ำเลยนี่สวยงามแชะวิวจากกระจกห้องนะครับก็อยู่ประมาณนี้หน้าเป็นตัวเมืองนะครับนี่ก็เป็นต้นไม้นะที่ด้านโรงแรมปลูกไว้นะก็เดี๋ยวเราจะไปทะเลกันต่อนะก็ห้องประมาณนี้นะครับก็ลิฟต์ก็จะเป็นแบบเดินขึ้นมาบันไดประมาณ10 ขั้นนะแล้วก็ถึงจะเจอลิฟต์นะครับแล้วก็ลงลิฟต์แล้วก็ลงบันไดมาประมาณ10 ขั้นเหมือนกันก็ถึงจะเข้าห้องได้นะไม่ใช่ว่าเขียนปุ๊บขึ้นลิฟต์ได้เลยนะลิฟต์จะมีต่ำนิดนึงต้องเดินขึ้นลิฟต์นิดนึงแปลกๆนิดนึงนะแต่ก็โดยรวมแล้วห้องสวยครับห้องดีแล้วก็คงกินนี่สะอาดนะครับใครมาก็แนะนำนะที่นี่ห้องสะอาดนะเดี๋ยวไปทะเลกันนะครับนี่ครับข้ามสะพานไปหาดแหลมเจริญนี่เดี๋ยวซ้ายนี่จุ๊บนี่สะพานข้ามหาดแหลมเจริญโอ้ไปตกโอ้ก็เรือเต็มเลยมีตลาดน้ำหรือเปล่าแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายไปนะครับเลี้ยวขวาห้ามเลี้ยวนะไปตามทางชุมชนได้เลยทะเลอยู่ด้านขวาพิววนไปมิวซ้ายแล้วก็ขวาถึงแล้วดูเห็นหาดไหมครับโอ้มีธงด้วยไปดูหาดใกล้ๆกันนะเราจะเลี้ยวขวาไปร้านอาหารติดหาดนี่ได้ดูนะหาดแหลมเจริญนี่บรรยากาศตอนเย็นนี่ทำอะไรจะจอดละไปดูร้านอาหารกันร้านอาหารติดหาดแหลมเจริญที่ไทเกอร์จะไปกินนี่เลยครับถึงแล้วนะครับร้านประมงซีฟู้ดนะครับประมงพื้นบ้านซีฟู้ดนะครับก็ร้านอยู่ข้างหลังนะ
แต่ตรงนี้เป็นชายหาดนะครับเดี๋ยวผมพาเด็กๆมาเล่นชายหาดก่อนไม่ใช่ให้ดูหาดสวยมากนะฮะแสดงโอ้ยได้ฟิลบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินพอดีนะฮะดูกันเถอะก็ชอบไหมล่ะทรายเย็นหน่อยก็ลองเหยียบดูดิโอ้เย็นจริงด้วยโอ้นี่ครับทรายเย็นนะนี่ช่วงเดือนมีนาร้อนๆนะฝนนิดๆนะบรรยากาศกำลังดีนะมาเดเกอร์มาหาดแหลมเจริญนะตามสวยนะครับตามเป็นเวิร์งเนี่ยครับเวิร์งคือวงกลมมันคือวงกลมอย่างนี้นะมันก็จะเป็นเครื่องวงกลมดวงจันทร์ไปเรื่อยๆครับเอาไว้รับคลื่นกระแทกแรงๆนะเรียกว่าลดการกัดเซาะของคลื่นนะฮะเป็นหาดถมนะดูท่านางนะเป็นหาดถมแล้วก็มีหินมากั้นสวยนะฮะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นถนน2 เลนนะแล้วก็มีจอดรถริมทางได้นิดนึงนะครับนี่ก็เป็นผับบาร์นะเป็นร้านประมงสุกที่เรามากินกันนะครับแล้วก็ทางขวานั่นก็จะเป็นทางเชื่อมข้ามไปข้ามมาของตัวหาดนะครับนี่ก็จะเป็นหาดทรายอย่างนี้เลยนะก็ดูปูล่ะ น่ารักมากน่ารักมาก เฮ้ย ข้างไหมมันตัวเล็กมากใช่ไหม มันเป็นลูกปูนี่นะก็ดูดิอุ้ยมันหายเข้าไปแล้ว นั่นไงมาแล้วไหน ว่าจะเห็นไหมเนี่ยว่าดูดิเฮ้ยไต่ขึ้นมาแล้วแก้วมันไต่ขึ้นมาแล้วนี่ไงมันขึ้นมาแล้วอุ้ยน่ารักจังคืนสงบนะครับในหน้านี้นะเจอน้ำใสแล้วก็เล่นได้ด้วยนะแต่ก็ยังไม่ค่อยมีคนเล่นนะส่วนใหญ่ก็มากินข้าวกันนะครับมาลูกหลานมาเล่นนี่ได้นะครับนี่ตรงชายหาดแหลมเจริญนะฮะดึกๆเดี๋ยวก็จะมีคนเริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆนี่พระจันทร์พระอาทิตย์ดวงลงไปแล้วดูก็เล่นทรายดีกว่าไปแล้วเรามันไหลนะเอาขาลงไว้นิดเอ้ยไหลไปแล้วเอ้ยไหลไปแล้วเอ้ยเบรกเป็นลงน้ำทะเลหรอกไปเลยเพราะมันเอียงใช่ไหมก็มันเอียงก็ไม่รู้เหมือนกันมันเอียงก็ไม่รู้เหมือนกันรถล้มเรามาขุดดินต่อเถอะ อย่าฝังดินนะเดี๋ยว เฮ้ย เขาฝังดินหาไม่เจอนะ ฝังดินนี่แหละเฮ้ยไม่ฝังดินที่กับฝังดินเดี๋ยวก็หาไม่เจอหรอกครับหายไปแล้วเรียบร้อยเลยโอ้มีคนปูเสื่อนั่งแล้วไปไหนดีนะขุดดินไงดีที่เหมาะกับการขุดดินนะฮะรถมาแล้วช่วยรถมาแล้วเรียบร้อยนี่ประมาณนี้นะครับหาดแหลมเจริญนะครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวที่ร้านประมงสุกกันดีกว่าไปดูว่ามีอะไรกินนะนี่ชายหาดก็ประมาณนี้นะครับเกิดแต่เนี่ยนะครับอยู่ร้านประมงสุกซีฟู้ดแล้วนะฮะนี่มาดูอาหารกันโอ้นี่ปูนี่นะฮะปูหล่นทอดมันปลากายหมึกยำทอดมันกุ้งนะครับผักโอ้ยนี่เขาเรียกว่าอะไรอะรวมทะเลเหรอ ยัง รวมทะเลก็มียำอะไรก็ไม่รู้นี่มีกุ้งเผามีปลามีแล้วก็ต้มยำกุ้งนะนี่เมนูมานี้เมนูขึ้นชื่อของทางร้านประมงนะยอดไหมเฮ้ยอร่อยไหมอร่อยเห็นไหมนี่เห็นไหมก็บอกอร่อยครับ กินพอนะ